ลมแห้งขนาดบรูหนาวมากอีกทีคือหนาวปีนี้จะหนาวปีไหนว้าวผู้ใดเนาะว้าวผู้ใดเนาะนี่มาหน้าโอ้มีแต่ลมแดดกับลมมื้อนี้ขอบคุณหน้าแสงขี้เล็กเป็นไหนบรรยากาศบ้านเฮาดีบ่บรรยากาศขี้เล็กกำลังสิปงแน่ๆเนี่ยโอ้ไก่สิปงเลยขี้เล็กเอาไปต้มเอาไปแกงนับแต่ความจนดิ้นรนคือคนต่องานเอาเมหมูปลาไปไว้นี่มึงเห็นว่าหมูปลานี่เร็วครับไล่หมูปลาเด้อนาตะมากเอ้ามายับนี่แหละมันจะได้กินเอ้าคนละขานะละแม่เอ้ามันแกงเอ้ายับมาไล่หมูปลาเด้อพี่น้องเด้อยับคนละขาโลดนะเฮ้ยยับบรรยากาศหนาวลมแห้งขนาด